สวัสดีครับผมภูมิกิจรักแต่งงานนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตครับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ยมีความคิดว่าการท่องเที่ยวในบริบทปัจจุบันเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากกว่าในอดีตเยอะการที่เราจะนำจุดเด่นภูเก็ตในอดีตคือซันซีแซนมาอาจจะไม่เพียงพอกับการจะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้เราต้องเข้าใจพฤติกรรมนักท่องเที่ยวครับในอดีตเนี่ยภูเก็ตเองก็จะมีเบบี้บูมเมอร์สมาเที่ยวเยอะแต่ปัจจุบันมี Gen Y มีมิลเลนเนียมแล้วก็ Gen Z เข้ามาเกี่ยวข้องสิ่งเหล่านี้เราทำให้เรามีความซับซ้อนในเรื่องของการจะสร้างคอนเทนต์เราก็เลยคิดว่าการที่จะมีคอนเทนต์กลางสักอันหนึ่งที่ทำให้เข้าถึงทั้งทุกเพศทุกวัยและสามารถเป็นตัวแทนภูเก็ตได้ก็เลยคิดถึงการทำมาสคอตประจำภูเก็ตขึ้นมาทีนี้การทำมาสคอตของภูเก็ตเนี่ยครับเราก็อยากจะได้ความคิดที่หลากหลายจากผู้คนมากมายทั้งประเทศให้มาช่วยกันคิดก็เลยมีโครงการจัดการประกวดมาสคอตประจำจังหวัดภูเก็ตขึ้นมาโดยที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งจากนักออกแบบรวมที่ส่งเข้ามาถึง230ชิ้นงานนะฮะแล้วก็มีกระบวนการผ่านการคัดเลือกจาก200กว่าชิ้นงานมาเหลือ100กว่าเหลือ60จนเหลือ10ชิ้นงานสุดท้าย1ชิ้นงานที่กรรมการได้ตัดสินให้เป็นมาสคอตประจำภูเก็ตในครั้งนี้ครับเวลาเราประกวดเนี่ยเราจะให้โอกาสผู้ออกแบบมาอธิบายให้ฟังว่าวิธีคิดเรื่องราวที่เขาร้อยเรียงมามีอะไรบ้างนะครับมาสคอตที่ได้เป็นมาสคอตประจำภูเก็ตเนี่ยเป็นรูปกุ้งมังกรเวลาเรานึกถึงกุ้งมังกรเนี่ยในบริบทโลกเนี่ยครับเขามีชื่อเรียกเป็นภูเก็ต lobster ซึ่งเป็นกุ้งมังกร7สีนะฮะเพราะกุ้งมังกรเนี่ยในแง่ของชื่อเนี่ยมันไปได้กับภูเก็ตอยู่แล้วนะครับกุ้งมังกรตัวนี้ตอนที่ผู้ออกแบบเขามาเล่าให้เราฟังเขาตั้งชื่อว่าน้องจุ้งเหตุผลว่าเป็นน้องจุ้งเพราะว่ากุ้งมังกรตัวนี้ถ้าดูให้ดีจะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเป็นหอยแม่นสีดำเผอิญว่าไอ้หอยแม่นตัวนี้พูดไม่ชัดเรียกกุ้งมังกรไม่ชัดก็เรียกเป็นจุ้งมังจรเขาก็เลยตั้งชื่อมาสคอตตัวนี้ว่าชื่อน้องจุ้งนะครับแล้วก็ภายหลังเนี่ยได้พัฒนาชื่อหอยแม่นเนี่ยว่าเป็นชื่อเฉาก๊วยนะครับก็จะเป็นน้องจุ้งกับเฉาก๊วยแต่ตัวหลักก็คือน้องจุ้งซึ่งเป็นกุ้งมังกรซึ่งเป็นตัวแทนความเป็นภูเก็ตนะครับขอเล่ากระบวนการตัดสินให้ฟังก่อนว่าเราตัดสินแบบไหนนะครับจาก200กว่าชิ้นงานเนี่ยมีกรรมการรอบแรกๆเนี่ยจะเป็นกรรมการที่อยู่ในภูเก็ตเพื่อจะสกรีนเรื่องราวหรือรูปแบบที่เหมาะสมกับคอนเทนต์ในภูเก็ตก็จะมีตั้งแต่ตัวหอยมุกที่ผ่านการเข้ารอบเข้ามาสับปะรดตัวกุ้งมังกรนะตัวมีกระทั่งมีฮกเกี้ยนมีประเภทนี้ครับส่วนรอบสุดท้ายรอบ10คนสุดท้ายเนี่ยเราใช้นักออกแบบระดับมืออาชีพเนี่ยมาเป็นคนตัดสินใน 2-3 มิติด้วยกันมิติแรกก็จะเป็นเรื่องของความเหมาะสมในเรื่องของสเกลว่าเมื่อขึ้นรูปสเกลตัวมาสคอตจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับว่ารูปที่วาดกับเวลาสร้างจริงเนี่ยในวาดเนี่ยมันดูดีมันน่ารักแต่เวลาสร้างจริงแล้วสเกลมันต้องยืดออกหดเข้าเนี่ยมันอาจจะไม่น่ารักเหมือนรูปที่วาดเพราะฉะนั้นคนที่มีประสบการณ์ก็จะอธิบายได้ว่ารูปนี้มันเหมาะเพราะว่าเวลาสร้างเนี่ยมันทำสเกลได้ตามที่เขาต้องการอันที่2คือเรื่องของความเหมาะสมในการเป็นมาสคอตคือในหลายรูปแบบเนี่ยเราพบว่าถ้าพูดถึงญี่ปุ่นก็จะมีหมีญี่ปุ่นอยู่ทำไมต้องไปดูเรื่องราวว่าทำไมเขาเอาหมีเป็นมาสคอตก็เพราะว่าแถบนั้นเนี่ยหมีดำเนี่ยมันเยอะมากและสามารถจะเป็นตัวแทนของพื้นที่ได้นะครับหลักการเดียวกันก็คือว่าเราจะมาดูความเหมาะสมว่าเมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งผ่านกระบวนการสร้างสรรค์แล้วเนี่ยมันนึกถึงภูเก็ตหรือไม่นะครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของมิติการออกแบบวิธีการออกแบบการใส่ท่าทางเพราะว่ามาสคอตที่เราพูดถึงเนี่ยเวลาเราเอาไปทำเป็นของที่ระลึกเนี่ยมันต้องมีหลายคาแรคเตอร์หลายอริยบทบางทีดูว่าเหมาะสมอริยบทนี้อาจจะดูน่ารักแต่พอเปลี่ยนแล้วอาจจะดูไม่น่ารักมาสคอตต้องเข้าถึงได้ทุกอริยบททุกเพศทุกวัยนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เราเข้มข้นแล้วก็มีกระบวนการในการคัดเลือกค่อนข้างมีมาตรฐานพอสมควรนะครับกว่าจะได้น้องจุ้งมาเนี่ยก็ผ่านกันหลายวันหลายคนนะฮะจนได้มาเป็นน้องจุ้งในที่สุดครับโ
โดยหลักแล้วแน่นอนว่าเวลาเราประกวดมาสคอตได้มาสคอตมา1ตัวจะมีมาสคอตหลักขึ้นมาหนึ่งคำว่ามาสคอตหลักก็จะเป็น2มิติที่1ก็คือสิ่งที่เคลื่อนไหวได้เป็นรูปมาสคอตที่คนเข้าไปอยู่ข้างในสามารถจะเดินพาเหรดสามารถจะไปเซฮัลโหลกับนักท่องเที่ยวไปร่วมอีเวนต์ทั้งในและต่างประเทศได้นั่นคือมิติที่1นะครับอันที่2เนี่ยเราวางแผนจะทำมาสคอตนี้ครับวางตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของภูเก็ตเพื่อจะเป็นตัวดึงดูดพยายามสร้างความเชื่อมโยงของมาสคอตกับแหล่งท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นมาสคอตที่ไปวางตามแหล่งท่องเที่ยวจะเป็นมาสคอตที่ตามอริยบทต่างๆเช่นอาจจะเป็นน้องจุ๊กมังจรเดินนอนอาบแดดอยู่ในที่ใดที่หนึ่งหรือจุ๊กมังจรเล่นเซิร์ฟอยู่จุ๊กมังจรวิ่งอยู่เวลาเอาไปตั้งงานวิ่งเป็นต้นก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับในสเต็ปต่อไปสมาคมก็จะให้ผู้ที่มีความสนใจเนี่ยมาร่วมกันพัฒนาเป็นสินค้าเชิงการท่องเที่ยวง่ายๆตั้งแต่ร่มไปจนถึงเสื้อที่ระลึกโปสการ์ดในเป็นต้นซึ่งตรงนี้จะมีเงื่อนไขของสมาคมในการใช้แปลว่าถ้าท่านจะเอาไปใช้ต้องขอสมาคมก่อนเพราะเป็นสมบัติสมาคมแล้วที่สำคัญคือว่าท่านต้องเข้าใจว่ามาสคอตตัวนี้สเกลมันต้องเป็นไปตามที่เรากำหนดท่านไม่สามารถจะไปยืดสเกลให้มันสูงขึ้นเตี้ยลงผอมหรืออ้วนได้แต่ว่าอริยบทใดที่ท่านคิดว่ามีความนำไปสู่การท่องเที่ยวได้ก็ขอให้ติดต่อสมาคมเข้ามาเราก็จะมีกระบวนการมีกรรมการชุดหนึ่งในการที่จะพิจารณาเรื่องพวกนี้อยู่นะครับแต่หลักๆคืออยากจะให้ใช้กันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อีกรูปแบบหนึ่งครับ